สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็สิพามากินหมกจีปลาน้ำตกจ้าน้ำตกสารส่วนคอยไปเนี่ยโอ้นี่ขอเสียของใครคือเอาให้เห็นแล้วจ้ะซื้อในเดี๋ยวของนี่เมื่อกันไปย่างหาส่วนอยู่ประมาณ8 รอบนี่นะจ้ะก็จะซื้อในเดี๋ยวของหมกจีปลาจ้าที่บ้านสาวเสร็จพุ่มกินเนี่ยยังก็ไอห่อเมียวเว้นไหมจ้ะห่อปลานี่นะจ้ะก็ได้ขี่ปลามาแต่ว่าแบ่งเฮ็ดหลายอยู่แต่ว่าแบ่งไปแห่ร้านไส้กับร้านสะพายเพิ่นกินเพิ่นก็มักกิน มักกินฝีมือของสาวเสรภูมินะก็เลยแบ่งไปให้ร้านกินน้ำจ้ะมาได้จ้ะเด้อมากินน้ำกันค่ะอื่นดูเลยลำคาญเวลาไปเบิ่งเงินย้อนหลังโอ้ยแต่พี่น้องกินนั่นจนน่ะจนมาจากเบิ่งคลิปเจ้าของพี่บาพี่บ่ได้เขากินได้จ้ะกินได้จ้ะนึงเป็นใจไม่แนวจวดเนาะเขาบ่ต้องอุ่นจ้ะ8 มื้อแล้ว ขายบ่ออกมาจ้ะมากินเลยนี่หมูขี่ปลาครับใหญ่ๆน่ะแต่อยากเหี่ยวเนาะเหงื่อใจใจกว่า100 ล้านมากไม่ร้อยหรอกขอมาซื้อไม่ซื้ออยู่ในตลาดยังมาเลี้ยงมันเป็นแสบๆกันเลยขอมากินมันกันเองมันจบมันเลยค่ะมันจะเป็ดสูงหอมนี่จังรถตลาดเป็ดหนาบ้านเนี่ยจังรถหลังให้ก่อนโอเคปลาแซ่บให้ร้านมันกินร้านมันติดแตกเมียกำลังทองความร้านแพรกำลังทองแล้วกินแซ่บจ้ะไม่ยอมสุดแซ่บเลยครับอยากให้กินน้ำมันเถอะนะคนทองอยากแซ่บกินแซ่บเสร็จแล้วพวกผมก็เริ่มเลี้ยวจวดที่เขาคือทำไมไม่ได้มาโชว์แล้วจ้ะกินอีกเราเสร็จพวกนี้ไม่การโชว์กินกันเนี่ยนี่ดอกแค่บู๊เดี๋ยวจะสิก่อนดอกแค่กลางไว้โมขี่ปลานิ่มจ้ะของมัมลำกระเทียมอีกยังไงยังไม่กินนะใช่คนที่มาทายโลกกับคิดหอดไหมล่ะแบบคิดหอดแบบเคยได้เบาเด็ก
เวลากินเนี่ยบอกน้ำพี่น้ำหนองกินไหมสายเสด็จพุ่มดูผู้เดียวนะจ๊ะเนาะเพราะไหนไม่มัวบอกแบบเพื่อขอเชื่อมจ้ะเชื่อมกันไม่ได้ขี่เมาเลยสาวเสด็จพุ่มเนี่ยไม่ได้ขี่เมาอย่าอย่างนะจ๊ะเด้อแนวบดีวันนี้พี่สาวคนอื่นไปกินนั่นซอยจุอยู่บ้านถิ่มร้านไปเซ้ยแต่ว่าสาวเสด็จพุ่มไม่ได้กินน้ำเพิ่นจ้ะมันบ่แซ่บเนี่ยสาวเสด็จพุ่มเพิ่งกินยาไทยไปเมื่อคืนนี่ก็เลยไม่อยากกินเข้าไปอีกอย่าว่าสิพักตั้งน้อยไหมนะพักสักช่วงจะข้าวก่อนไม่ได้มาโชว์ได้กินอีกจ้ะน้ำใส่กวาดของเขากันอยู่กินสาวเสด็จพุ่มมากินเผ็ดอยู่แล้ววันนี้ดีใจหลายคล้ายตะหมักแดงครบนึง20 บาทเป็นทั้งบุญใคร20 บาทอีกจ้ะค่าประจำตำแตง20ไม่ได้บอกเลยนี่จ้ะใครใน20 บาทเองมันนี่เห็ดกระดอคือเด็ดกัดกันมุกขี้ปากเจ็บกับปกติซะนะเจ็บกว่าผักเจ็บหอมแดงหอมแขกมันตกจ้ะคุยเลยเลยคุณชอบกินมากกับมุกขี้ปลาใส่บักพริกหยังดอกแค่เราเริ่มกินบักเขียพักหลายๆก็ลืมอย่างแป๊บไปแล้วมันลืมหลายอย่าง
ำยังไงเลยจ้ะปลากับพริกกับกระเทียมใส่น้ำกระเทียมกับพริกหอมมาเป็นสอบก็ได้จ้ะสาวเสร็จพวกมากินหลอกแช่ผักอีเดือดปลาจีบปลานิ่มกาแครอทมะเขือบอกใส่ดีข้าวก็ดีเรื่องกินเผ็ดนี่ยกกันเลยจ้ะยกกันสาวเสร็จพุ่มนี่นะนี่แกมันบนโซดานี่กับพ่อเราจ้ะมาแล้วออกมาปากความคอว่านอนหลับฟันดีพริกอะไรว่านอนหลับฟันดีดีฟันบริเวณมันเขาจะเทียฟันดีกันเลยก็สินอนได้เที่ยงขึ้นบางคนนอนหยาบแบบไม่ถึงเมื่อยไปแล้วกันนอนหยาบคือก่อนต้องมาหลับเข้มไปเลยมากเลยพักนี่มันจะเทียมทั้งบุกพริกทั้งหอมก็จะกินได้แบบนี้ตาจะรู้กินดีๆนะแต่คนอยู่ในครอบครัวยังงงเลยกินเปียกบ้านเปียกเมืองกินเผ็ดพอๆกัดไปก็สิเรื่องเดียวกันพริกความแผ่เผ็ดพร้อมจ้ะหลอกแช่กินแซ่บกินนัวโอเคปลาแซ่บอ่ะ
เริ่มเผ็ดเนาะพี่น้องสดๆคักบ่เมนูมื้ออื่นกับปุ่นลูกชิ้นปลาคือเขาเตรียมพร้อมมาแล้วซื้อแนวเตรียมพร้อมแล้วไปกว่าแบบมักหน่อยสุดยอดไปกว่าแบบพ่อจับยิ้มนะจากที่ไทยก่อนนั่นจ้ะหมดแก้วกับคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งพี่บ่า กินข้าวเด้อ จะซากกันได้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องนะฮักทุกผู้ทุกคนคงจะบ่ถือสาสาวเสร็จแล้วพุ่มพาชิมนะคะเด้อบางเทีกับบ้าๆบอๆสิล่ะจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะนอนหลับฝันดีสุขผู้ทุกคนค่ะ